สิทธิของวัยรุ่นจากสถานบริการสาธารณสุข วัยรุ่นอย่างเราจะได้รับสิทธิอะไรบ้างจากสถานบริการทางด้านสาธารณสุขบ้างนะ กฎกระทรวงกำหนดประเภทของสถานบริการและการดำเนินการของสถานบริการในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น พุทธศักราช 2562 ภายใต้พระราชบัญญัติป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น พุทธศักราช 2559 ได้กำหนดให้สถานบริการด้านสาธารณสุขต้องให้บริการต่างๆ 3 ข้อดังนี้ 1. ต้องให้ข้อมูลข่าวสารความรู้เกี่ยวกับการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น สิทธิต่างๆของวัยรุ่น เพศวิถี